ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอดนั้นฐานซิ่งกันอีกแล้วครับวันนี้ก็จะมาแนะนำบอกวิธีการติดเลื่อยยนต์ก่อนเราจะติดเราต้องทำอะไรบ้างแรกก็เช็คน้ำมันก่อนนี่น้ำมันก็มีประมาณครึ่งถังเลื่อยไม่ได้ติดเป็นเดือนแล้วครับแล้วก็ไอตัวนี้น้ำมันโซ่ครับเนี่ยน้ำมันดำใช้น้ำมันดำน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์เครื่องรถยนต์ที่สายทิ้งแล้วครับเอามาใส่เต็มแล้วแต่ทีนี้ก็จะติดมันอื่นๆแล้วก็ต้องเปิดสวิตช์ขึ้นนะครับเปิดสวิตช์ขึ้นแล้วก็ดึงโชคค้างก็ดึงโชคค้างติดไว้สักพักหนึ่งให้มันติดสักหน่อยนึงแล้วก็ดันมันเข้าไปพอดันมันเข้าไปพอมันติดเร่งดีแล้วก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยกำคันเร่งเบิ้ลก่อนติดก็ต้องดึงโชคก่อนอย่าลืมมาสวิตช์ขึ้นนะครับแต่สวิตช์มันอยู่ในดับอยู่ก็ดึงทั้งวันก็ไม่ติดครับต้องเอาขึ้นต้องเปิดสวิตช์มันก่อนมันมาตัดต้นลำไยฝั่งโน้นครับดีไม่ล้มทับบ้านเขาอยู่ตรงข้ามกันนี่แหละยังเหลืออีกต้นนึงพุ่มใหญ่ๆนั่นเจ้าของบ้านเขามีเลื่อยเองดีต้นนั้นไม่ล้มเพราะของเจ้าของบ้านนั้นล้มไปหมดแล้วอันนี้ของครูต่วนรอน้ำมันก็ยังไม่มาเจ้าอาจารย์ส่วนว่าจะมาตอนเช้าอยู่ยังไม่มาแล้วก็ไปดูเขาเก็บกระดูกน้องไม่ยายน้องชายไม่ยายและโจไปถึงเมมเมื่อเช้าแล้วเขายังไปเลี้ยงข้าวพระไปทำบุญอยู่วัดกันอยู่ไปนิมนต์พระอยู่ก็เลยกลับมาตัดไม้กันรอไปเก็บกระดูกน้ำเขาต้นลำไยครับดีไม่ล้มออกถนนกับล้มทับบ้านเขาอยู่ติดกับบ้านเลยติดชายคาแปะชายคามุมนี้ไปเลยเนี่ยมันขึ้นเอ็นขึ้นไปนี่ดีมันล้มมาฝั่งนี้มันไม่ล้มมาฝั่งบ้านผมก็ดีนะโอ้ถ้าล้มมาบนถนนก็เหนื่อยกันนะดีไม่ดีเกิดอุบัติเหตุซ้ำแล้วเดี๋ยวไปช่วยก็ตัดตั้งหน่อยครับน้ำมันมีครึ่งถังไม่รู้จะแล้วไม่แล้วเดี๋ยวติดเครื่องก่อนครับพูดถึงเลยก็เมื่อยก็ความเคยชินก็ตีนเหยียบไปเปิดสวิตช์ขึ้นแล้วก็ดึงโชคพอบืดแล้วก็ดันโชคเข้า
นะครับยังติดง่ายอยู่นี่ก็ไปตัดอยู่ฝั่งนู้นโซ่หลุดครับมันเก่าแล้ว
เลยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับแอดนั้นฐานที่ขอบคุณครับสวัสดีครับเนี่ยเป็นตัวเนี่ยเลื่อยบาร์มันเก่าแล้วหอมแดงกระเทียมนะครับหอมแดง2 กิโลร้อยกระเทียมตัวละ60 บาทหรือว่าจะเป็นตัวละครับออโฟวิโวหรือว่าจะเป็นรถบุ๊กกระลักสื่อเครื่องละ100 บาทบาร์มันเก่าโซ่ก็เก่ามันยืดก็เลยหลุดขอบคุณมากนะครับขอบคุณจ้าเต้